สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก้มหน้าชนะครับผมวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงฉากที่ลูฟี่ชนะศัตรูแบบไม่แฟร์นะครับคือมันเป็นเรียกว่าไงเป็นแบบการชาเรียบคาใจชนะแล้วก็แบบมีเสียงคอรหานินทามาตามสายลมว่าเฮ้ยลูฟี่นี่แม่งสกิลพระเอกแล้วว่าแม่งชนะมาได้ยังไงวะเฮ้ยกูว่าชนะอย่างนี้มันไม่แฟร์นะเว้ยเฮ้ยทำไมลูฟี่ถึงทำอย่างนี้ว่าทำไมอาจารย์อุนาเขาทำอย่างนี้ว่าชนะแบบนี้อีกแล้วเหรอค้านสายตากรรมการว่าอะไรประมาณนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับว่าฉากที่ลูฟี่ชนะศัตรูแบบไม่แฟร์แล้วก็มีคำคอรหานินทามาตามสายลมนั้นมีฉากไหนเหตุการณ์ใดบ้างครับจะขอไล่ตามไทม์ไลน์ตามลำดับก่อนหลังเลยนะครับที่ลูฟี่เจอใครก่อนนะครับผมคนแรกนะครับที่จะพูดถึงนะครับผมเก็กโคโมเลียนั่นเองครับในการต่อสู้ครั้งนั้นครับผมมันมีแบบเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายยื้อยุดฉุดกระชากกันแบบหลายตลบมากนะคือโมเลียเนี่ยก็โกงเหมือนกันนะครับมีความสามารถทั้งแบบเงากองทัพซอมบี้นะครับผมแล้วก็เอาเงาของลูฟี่ไปใส่ออสนะครับแล้วก็ให้ออสมากระทืบกลุ่มหมวกฟางอะไรอย่างนี้นะผมซึ่งกลุ่มหมวกฟางนี่แม่งเสียเปรียบสุดๆนะฮะลูฟี่ได้รับการช่วยเหลือของเหล่าผู้เสียหายครับผมก็ได้เอาเงานะครับประมาณ100คนนะยัดใส่ลูฟี่ครับได้ร่างลูฟี่ไนท์แมร์ขึ้นมาครับแล้วก็เอาร่างลูฟี่ไนท์แมร์นี่แหละไปโจมตีใส่ออสนะสู้กับออสแล้วก็ชนะออสได้นะครับผมแต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นครับเพราะว่าออสมันเป็นซอมบี้ไงมันล้มไปแป๊บเดียวนี่แม่งก็ลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็ต้องมาจัดการมันอีกรอบหนึ่งครับผมด้วยการใช้เกียร์3นะครับผมแต่ในตอนที่ลูฟี่ไนท์แมร์โจมตีใส่ออสน่ะโมเลียที่อยู่ในร่างกายของออสนี่ก็โดนหมัดของลูฟี่เข้าไปเต็มๆหลายหมัดด้วยเหมือนกันนะผมคือแบบแม่งก็โดน ไม่รู้เรื่องนะเก็กโคโมเลียนี่ก็โดนดาเมจไปหนักเหมือนกันนะผมในตอนนั้นนะจนสุดท้ายแล้วโมเลียก็ใช้ท่าที่อภิมหาโคตรโกงครับดูดเงาเข้าไปประมาณ 1,000 เงานะครับผมนะการโจมตีครั้งเดียวของโมเลียนี่คือแยกเกาะได้เลยนะพลังค่อนข้างเวอร์นะแต่ว่าด้วยสภาพของเก็กโคโมเลียที่ค่อนข้างที่จะสะบักสะบอมระดับถึงแม้ว่าพลังการโจมตีจะเยอะก็จริงอยู่แต่ว่ามันก็ต่อสู้ได้ไม่เต็มร้อยแล้วก็แพ้ลูฟี่ไปในท้ายที่สุดนะแต่ประเด็นมันก็จะอยู่ตรงที่ลูฟี่ไนท์แมร์ต่อสู้กับออสนั่นแหละนะครับผมมันก็จะมีคำคอรหานินทานิดนึงว่าถ้าเกิดว่าลูฟี่ไม่ได้มีร่างไนท์แมร์แล้วต่อสู้กับเก็กโคโมเลียสภาพอย่างนั้นลูฟี่จะไหวเหรอลูฟี่ไม่น่าไหวนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาพลังของลูฟี่จริงๆต่อสู้กับเก็กโคโมเลียแบบไม่ต้องให้เก็กโคโมเลียใช้ออสด้วยนะเอาแค่โมเลียกับความสามารถเงาของโมเลียต่อสู้กับลูฟี่อย่างเงี้ยลูฟี่จะไหวไหมนะครับผมซึ่งพี่ก็มองเองนะครับว่าไม่น่าจะไหวนะพลังของโมเลียพลังเงาของโมเลียนี่แม่งก็โกงมากอยู่แล้วนะครับผมการที่ลูฟี่ในตอนนั้นนะผมถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กใหม่ไฟแรงห้าวเป้งนะจะต่อสู้กับเก็กโคโมเลียที่มีประสบการณ์ต่อสู้อย่างโชคโชนนะครับก็ถ้าเกิดว่าโมเลียเอาจริงนะในสภาพที่แบบเต็มร้อยนะบวกกันเนี่ยผมว่าลูฟี่เองไม่น่าจะไหวนะผมในตอนนั้นนะแต่ว่าลูฟี่ก็แบบชนะมาด้วยการมีพลังไนท์แมร์ช่วยด้วยในครั้งนั้นครับผมมันก็จะแบบค้านสายตานิดๆเหมือนกันนะผมแต่สุดท้ายเนี่ยภาพรวมก็อาจจะมองว่าเจ้ากันไปนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยต่างฝ่ายต่างใช้ประโยชน์จากพลังคางเงะด้วยกันทั้งคู่นะฉากที่2ครับผมฉากที่ลูฟี่ชนะล็อบลุจิครับผมอันนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนขนานนามว่าเป็นการใช้สกิลพระเอกของลูฟี่นะครับคือต้องบอกว่าลูฟี่กับลุจิเนี่ยในตอนนั้นค่อนข้างที่จะสูสีนะแต่สุดท้ายเนี่ยการต่อสู้ครั้งนั้นครับลุจิทำได้ดีกว่านะครับผมชื่อชั้นอะไรก็ค่อนข้างที่จะเหนือกว่าลูฟี่อยู่แล้วนะเพราะว่าแบบเป็นนักฆ่าที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ CP9 ที่เคยมีมานะพลังก็โกงนะครับผมพลังรูปแบบทั้ง6นะครับมีท่าอันติ6ราชันนะครับลูฟี่นี่โดนท่าหมัด6ราชันไปหลายดอกกระอักเลือดไปหลายทีเหมือนกันนะครับแถมการใช้ท่าหมัด6ราชันครั้งสุดท้ายครับที่ลุจิอัดลูฟี่เข้าไปลูฟี่นี่ถึงกระหม่อมกระแตราบค่าไปกับพื้นเลยนะผมคือยังไม่ถึงกระสลบนะยังมีสติอยู่ใจสู้อยู่นะแต่คือร่างกายมันขยับไม่ได้แล้วเว้ยนะครั้งนั้นก็ผมเรียกได้ว่าเป็นการที่ลูฟี่เนี่ยพ่ายแพ้กับล็อบลุจิไปแล้วด้วยซ้ำนะแต่อยู่ดีๆเว้ยอุซบก็ผมเผยใบหน้าแท้จริงนะครับภายใต้หน้ากากโซเงคิงแล้วก็บอกลูฟี่ว่าเฮ้ยลูฟี่ทำไมมีสภาพเป็นอย่างนั้นน่ะแพ้แล้วเหรอนะอุซบก็เลยไปท้าต่อยกับลุจิแทนว่าไอ้ลุจิเดี๋ยวฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ของแกเองนะครับลูฟี่บอกว่าอุซบมึงอย่าไปท้ามันเดี๋ยวมึงโดนมันฆ่ามึงสู้ไม่ได้หรอกนะครับอุซบก็เลยบอกลูฟี่ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแกก็ลุกขึ้นมาสิลูฟี่แกลุกขึ้นมาจัดการกับมันนะครับลูฟี่ไม่งึดเว้ยลุกขึ้นมาได้เฉยเลยลูฟี่มึงลุกขึ้นมาได้ยังไงได้ข่าวว่ามึงแพ้เขาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้มึงล้มไปแล้วไม่ใช่เหรอมึงโดนเต็มเลยนะมึงลุกขึ้นมาเฉยเลยนะครับแล้วก็ต่อสู้กันแบบอีกนิดนึงนะปะมือกันแบบหมัด2 หมัดนะแล้วลูฟี่แม่งก็โดนหมัด6 ราชันก็ไปอีกดอกนึงเว้ยแล้วก็ล้มไปนอนกองกับพื้นอีกรอบนึงครับผมฉากนี้ต้องบอกว่าสงสารลูฟี่แต่ก็เห็นใจลุจินะลูฟี่นี่แม่งโดนหมัด6 ราชันเต็มมาโอ้โหโดนแล้วแบบกระอักเลือดแล้วกระอักเลือดอีกแต่ลุจินี่ดิครับผมน่าเห็นใจมาเหมือนกันครับคือซัดท่าไม้ตายใส่ลูฟี่ไปแล้วไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ครับแม่งเอาลูฟี่ไม่ลงสักทีนะครับผมแล้วลูฟี่นะครับในช่วงเวลานั้นเองครับผมในตอนที่ลุจิเนี่ยนึกว่าจะได้รับชัยชนะแล้วครับหันหลังให้ลูฟี่ไว้ลูฟี่ลุกขึ้นมาแล้วก็จับหนักครับผมใส่หนักใส่เต็มนะใส่ลุจิจนกระทั่งได้รับชัยชนะนั่นเองครับซึ่งแฟนมันพีก็ได้ขนานนามชัยชนะครั้งนี้ของลูฟี่ว่าเป็นการใช้สกิลพระเอกของลูฟี่นั่นเองครับผมคือมันคือจะให้ลูฟี่มันแพ้ก็ได้ฉากนี้นะเพราะมันโดนไปหลายดอกจริงนะผมแต่ก็ไม่แพ้นะครับลุกขึ้นมาได้แล้วก็ใส่รับลุจินะครับสกิลพระเอกจริงครับก็แบบค้านสายตากรรมการมากครับว่ามึงไม่แพ้มึงจะไม่แพ้กับเขาหน่อยเลยมึงแพ้ใครไม่เป็นเลยลูฟี่อะไรประมาณนั้นนะเหตุการณ์ต่อมาครับผมเหตุการณ์ที่3ครับตอนที่สู้กับโดฟามิงโกครับโอนี้พูดบ่อยมากครับผมต้องอยู่ในคลิปนี้แน่นอนนะครับอันนี้ต้องบอกว่าค้านสายตาสุดๆนะครับเพราะว่าโดฟามิงโกนี่แม่งเทพแข็งแกร่งมากนะก่อนที่โดฟามิงโกจะได้ต่อสู้กับลูฟี่จริงๆเนี่ยโดฟามิงโกกระทืบรอไปแล้ว2 ครั้งนะครับผมขนาดนั้นนะกระทืบรอไปแล้ว2 ครั้งยังมีแรงมากระทืบลูฟี่ต่อครับผมก็คิดดูแล้วกันนะโดฟามิงโกแม่งเทพขนาดไหนนะครับซึ่งในตอนที่ลูฟี่ต่อสู้กับโดฟามิงโกเนี่ยก็ต้องอาศัยทั้งแบบทั้งลูฟี่ทั้งรอรวมกันนะครับมาลุมโดฟามิงโกครับรอเองก็ใส่ทั้งท่าอันติทั้งท่าแกมม่าไนท์นะครับทั้งท่าเคาน์เตอร์ช็อคนะครับผมซึ่งเป็นท่าที่รอหวังว่าจะน็อกเอาท์โดฟามิงโกเลยแต่โดฟามิงโกแม่งไม่ตายเว้ยโอ้แม่งอึดขนาดนั้นนะไม่ตายไม่พอยังมีแรงเหลือมาต่อสู้มากระทืบลูฟี่ต่อนะครับจนกระทั่งลูฟี่เนี่ยสู้โดฟามิงโกไม่ไหวพลังหมดฮาคิหมดแบบต้องไปพักฟื้น10 นาทีเพื่อรอฮาคิฟื้นพลังแล้วค่อยกลับมาสู้กับโดฟามิงโกอีกครั้งนึงอ่ะคิดดูแล้วกันครับผมนะว่าลูฟี่นี่ทำทุกวิถีทางนะครับผมเรียกได้ว่าโกงนิดๆเลยครับผมกว่าที่จะเอาชนะโดฟามิงโกได้ครับลองคิดดูครับว่าถ้าเป็นการต่อสู้ในสถานการณ์ปกติครับต่อสู้กันแบบตัวต่อตัวไม่มีรอมาช่วยลูฟี่แล้วก็ต่อสู้กันแบบวัดผลไปเลยไม่ต้องให้ลูฟี่ไปพักฟื้นหรืออะไรพวกนี้ครับผมผลมันจะออกมาเป็นยังไงครับผมดูแล้วแนวโน้มนะครับโดฟามิงโกน่าจะเป็นฝ่ายกระทืบลูฟี่ซะมากกว่านะแต่เมื่อลูฟี่ชนะโดฟามิงโกไปแล้วครับผมมันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่แบบค้านสายตาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยแฟร์ว่ะลูฟี่นี่แม่งไม่เจ๋งเลยว่ะลุมโดฟามิงโกอ่ะหนีไปพักฟื้นพลังอีกกว่าจะเอาชนะโดฟามิงโกได้นะผมก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะที่ค้านสายตากรรมการเหมือนกันนะแล้วก็มาถึงฉากสุดท้ายครับผมฉากที่4ครับฉากที่ลูฟี่กับนามิร่วมมือกันชนะชาร์ลอตแครกเกอร์ได้ครับผมหนึ่งในขุนพลขนมหวานนะครับของบิ๊กมัมครับในตอนที่ต่อสู้กันครับคือลูฟี่รับมือแครกเกอร์ยากมากครับความสามารถแครกเกอร์ก็ค่อนข้างที่จะโกงนะคือสร้างทหารบิสกิตมาแล้วทหารบิสกิตนี่มันก็แข่งโป๊กอ่ะ แข่งโป๊กนะครับผมแล้วก็รับมือยากต่อสู้ได้ด้วยนะครับผมก็เหมือนกับสร้างจำนวนคนเยอะๆมาลุมลูฟี่คือแต่ละตัวนี่แม่งก็แข็งแกร่งพอตัวเหมือนกันนะซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเป็นการต่อสู้กันตัวต่อตัวครับความสามารถของแครกเกอร์ได้เปรียบลูฟี่มากนะครับต่อสู้กันในระยะยาวแบบตัวต่อตัวเนี่ยยังไงแครกเกอร์ก็ได้เปรียบลูฟี่แล้วก็น่าจะเอาชนะลูฟี่ไปได้ในท้ายที่สุดอยู่แล้วนะผมแต่เนื่องด้วยมีนามิมาช่วยด้วยนะครับนามิได้สร้างฝนขึ้นมาครับผมทำให้พวกทหารบิสกิตของแครกเกอร์เนี่ยเปียกน้ำแล้วก็อ่อนปวกเปียกนะผมก็เลยต่อสู้ได้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นลูฟี่เนี่ยใช้ท่าแทงแมนนั้นแล้วก็เป็นการชนะแบบตลกนะคือแครกเกอร์แม่งเอาดาบแทงลูฟี่แต่ว่าไม่เป็นไรนะแล้วแทงแมนของลูฟี่นี่แม่งก็ดีดแครกเกอร์สักกระเด็นหายไปเลยแล้วก็หมดสภาพการต่อสู้ไปเลยนะผมก็แบบชนะแบบงงเหมือนกันนะครับผมนะฮะเป็นการต่อสู้ที่ค้านสายตาเพราะว่าเป็นการลุมอย่างชัดเจนนะครับผมและในตอนที่ลูฟี่กำลังเดี่ยวกับแครกเกอร์ครับผมสถานการณ์มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าแครกเกอร์นั้นมีความได้เปรียบลูฟี่อยู่นั่นเองครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะผมที่ถึงแม้ว่าลูฟี่จะชนะไปแล้วนะก็ยังมีเสียงคลหามาตามสายลมนะครับว่าเฮ้ยลูฟี่ชนะแครกเกอร์ได้เพราะว่ามีนามิมาลุมว่ะอย่างนี้แม่งไม่แฟร์ว่ะลูฟี่แม่งไม่เทพเลยว่ะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะก็ทั้งหมดนี้ครับผมก็คือ4ฉาก4เหตุการณ์นะครับผมที่ลูฟี่ชนะแบบค้านสายตากรรมการนะคลิปนี้นี่คือด่าลูฟี่ไปเยอะมากนะผมไม่รู้จะโดนดราม่าหรือเปล่านะเดี๋ยวก็ต้องมีคอมเมนต์มาพี่มาด่าลูฟี่อย่างนี้ได้ไงวะพี่แม่งทำไม่ถูกว่ะลูฟี่ชนะแล้วมันยังไงวะพี่เดี๋ยวว่ากูต้องมีโดนด่าในคอมเมนต์แน่เลย
ก็ผมโอเคนะครับก็จะด่าก็ด่าไปนะครับผมแต่นี่ก็มาทำคลิปสนุกๆนะหวังว่าจะได้รับชมคลิปนี้กันอย่างสนุกสนานนะครับผมเช่นเคยครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมจะล้านซับแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆเลยทุกคนที่คอยดูแล้วก็คอยติดตามกันอย่างเสมอมานะครับสำหรับคลิปวันนี้ครับจบแล้วนะครับผมพี่โปรดก้มหน้าจะแน่คงต้องจากกันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ